สวัสดีครับพอดีผมปกติก็วันอาทิตย์ว่างๆไม่มีอะไรก็จะมาฟังพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดเขาไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะแล้วบังเอิญคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดว่าเราเหมือนกับไม่เชิงรีแอคนะฮะเหมือนแบบเราฟังเพลงไปด้วยแล้วเราก็เหมือนฮัมเพลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์ไหมหรือว่ามันจะหรือว่ามีใครเป็นแบบผมไหมหรือว่าผมเป็นอยู่คนเดียว ก็เลยคิดอะไรที่สนุกแล้วก็ปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันทำแบบนี้ได้ด้วยนะหมายถึงว่าเราดูไลฟ์แล้วเราก็พอเราคิดเคิบเคิ้มไปกับเพลงหรือว่าเราทำเพลงอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเหมือนมีอารมณ์ร่วมกับทางดูในคอนเสิร์ตอะไรได้อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะพอดีก็คิดเล่นๆว่าสมมุติว่าพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดเขาก็ล่ายาวเข้าไปนะหมายความว่าเล่นเพลงไปเรื่อยก็คุยไปเรื่อยมีเก็ดเล็กเก็ดน้อยเกี่ยวกับเรื่องที่เคยรู้มานะว่าเป็นเพลงเก่าๆที่แกเคยรู้มาว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็มีอะไรอ่ะมีใครเอามาร้องใครแต่งอะไรประมาณนี้ครับเพราะเหมือนว่ามีเพลงมีอัลบั้มหนึ่งที่เขาทำเหมือนลำลึกถึง The Impossible นะฮะแล้วก็พูดถึงเพลงชื่อรักขึ้นมานะแล้วก็มันเป็นเพลงที่มีทำนองเดียวกันกับ Scarborough Fair ของ Simon Garfunkel นะแล้วก็เลยนึกสนุกขึ้นมาลองเอามาตัดแล้วพอดีผมไม่ได้โชว์ขึ้นนะไม่ได้โชว์ขึ้นเหมือนการรีแอคชั่นนะว่าแสดงยังไงอะไรยังไงเพราะว่าผมพี่ฮัทแกเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อหัวค่ำเมื่อ5-6 โมงนี่เองแล้วก็ผมก็ขี้เกียจตัดต่อนะเพราะว่าไม่มีเวลาก็ทำนองว่าเพลินๆสนุกฟังแต่เสียงเอาก็แล้วกันนะแล้วก็ฟังผมทำเพลงไปด้วยแล้วก็ดูมันจะเป็นมีเก็ดความรู้แล้วก็เป็นเก็ดความเป็นมาอะไรเล็กๆน้อยๆของพี่ฮาร์ดที่เขาเล่าให้ฟังนะลองฟังดูนะฮะเพลงชื่อว่าชื่นรักนะฮะของ The Impossible ซึ่งโดยพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดนะฮะเอามาร้องนะฮะชื่นรักคุณเล่นไหนมาดีคุณเล่นเนาะคุณเล่นไม่ได้หนึ่งดวงใจกีตาร์ทำได้สองชื่อรักช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบในช่วงนี้ก็กดช่วงนี้ว่าผมกับฮาร์ดจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนฟังชอบอะไรบ้างเพลงเบอร์กับฮาร์ดเป็น possible หรืออะไรนะชื่อรักประพันธ์โดยรักพงรื่นรมสมบูรณ์สมดังไฟชื่นตาชื่นรักชักชวนให้สุขในป่าผมเคยไปหาท่านรักผมนะฮะเมื่อปี2537หรือ38เนี่ยตอนนั้นท่านเป็นพระนะฮะปัจจุบันก็ยังเป็นพระอยู่ชื่อพระโพธิรักก็ไปขออนุญาตท่านซื้อสิทธิ์เพลงเนี่ยฮะชื่นรักเนี่ยท่านบอกท่านได้แรงบันดาลใจเพลงนี้มาจาก Scarborough FairSage, rosemary, and thyme. Remember me to one who lives there. She once was a true love of mine. Tell her to make me an adoration.Oh
parsley, sage, rosemary, and thyme. No sin, no need, no woe. Bending to be a true love of fine. Are you going to Scarborough Fair? จะเห็นว่าผมนะฮะชอบร้องเพลงนี้นะกับไลฟ์เป็นผมร้องแทบเกือบทุกครั้งเหมือนกันส่วนตัวชอบครับชอบทั้งทำนองที่เป็นเพลงชื่นรักแล้วก็ชอบทำนองที่เป็นเนื้อของ Scarborough Fair ส่วนเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบของชื่นรักแบบว่า Scarborough Fair จริงเนื้อมันเนี่ยมันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะจริงๆมันเป็นเนื้อภาษาอังกฤษที่ไม่ได้มีความหมายมันเหมือนกับมาจากกลอนนะฮะทำนองเพลงเนี่ยมันมีจริงๆเป็น2เพลงนะเพลงแรกคือ Scarborough Fair อีกเพลงหนึ่งคือ Canticle Scarborough Fair นี่คือทำนอง Are you going to Scarborough Fair Parsley, sage, rosemary and thyme แล้วภายหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Simon หรือ Garfunkel เนี่ยมาแต่งไอ้เนี่ยอะไรนะ Tell the soldiers to kill the town ไอ้ที่มันร้องสวนอะTell her to find me an acre of land in deep forest green, parsley, sage, rosemary, da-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 da. โอ้มันเพราะมากนะเราไปฟังแล้วเนื้อทั้งสองเนี่ยคนละเรื่องเลยในขณะที่พอลไซมอนร้องเกี่ยวกับ Scarborough Fair ไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยนะอาร์ตการ์ฟังโกร้องเกี่ยวกับว่าทหารถูกผู้บังคับบัญชาสั่งให้รบแล้วก็ไปสู้ในสงครามที่เดี๋ยวนี้ก็ลืมไปแล้วว่าสู้ไปเพื่ออะไรLong ago forgotten พอประมาณเราฟังแล้วก็เนื้อไทยก็ไพเราะไม่แพ้กันนะฮะที่บอกว่าเลยนะรื่นรมสมอุราแล้วก็สวนสมอุราสมเราจะร้องเพลงกันไปไม่ได้ไหมจริงๆแล้วหลายคนจะอยากฟังได้ได้ได้ครับและนี่ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของเพลง Scarborough Fair กับชื่นรักของ The Impossible นะที่พี่ฮาร์ดกับพี่เบิร์ดเขาเล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็ลองฟังดูแล้วก็เก็บไปเป็นความรู้หรือว่าลองเอามาร้องดูหรือว่าลองไปฟังดูก็น่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าอย่างน้อยก็เอามาไว้สำหรับเรารีแลกซ์นะฮะเหมือนว่าพักผ่อนหรือว่าฟังเพลินๆได้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ลองทำอะไรที่มันสนุกซึ่งปัจจุบันมันทำแบบนี้ก็ได้เขาไลฟ์อยู่แต่เราก็สามารถที่จะร้องฮัมไปด้วยแล้วก็สามารถที่จะเสนอได้ด้วยว่าเฮ้ยเราก็ร้องฮัมแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็ได้ก็เป็นอะไรที่ทันยุคทันสมัยดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะถ้าเกิดว่าชื่นชอบหรือว่าชอบที่จะดูรีแอคชั่นนะฮะของผมแล้วก็ที่ผมจะทำผลงานไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้ทำจริงจังอะไรเล่นๆสนุกนะฮะก็กดติดตามฮะอยู่ข้างล่างนี่เองนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นขอบคุณยิ่งนะก็สนุกนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ